สดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนเล็กนะครับขนาด1 ลิตรนะครับผมบรรจุพวกเครื่องปรุงอาหารครับที่นี้ผมจะทำเป็นที่ใส่ฟองน้ำล้างจานครับใส่ในซิงค์ล้างจานใช้ในครัวเรือนนะครับผมดีกว่าทิ้งไปครับพลาสติกมีเนื้อค่อนข้างหนานะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติก